สวัสดีครับมีหลายคนขอมาครับว่าช่วยแปลไอเทมให้หน่อยครับแล้วก็อยากได้บิลด้วยครับซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมก็ไม่ได้แบบเทพจ๋าขนาดนั้นครับก็พอรู้บ้างไม่รู้บ้างนะอันที่รู้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังส่วนอันที่ไม่รู้ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับขอรู้ด้วยคนนะอ่งั้นเพิ่มเป็นแปลสกิลก็สกิลค่อนข้างเยอะครับก็จะตีเป็นทำเป็นคลิปละครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะก็ว่าถ้า ไม่ทันยังไงก็แบ่งเป็นพาร์ทเอาก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เริ่มเลยครับชิ้นแรกครับขวดยานะผมจะพูดเป็นภาษาไทยนะเผอิญว่าไม่ค่อยเก่งอังกฤษมากครับเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกนะเขาขวดยาครับก็มีมีแค่เฟส 3แล้วเหรอก็กดปุ๊บได้เลือดได้เลือดตัวละครเลือดฮีโร่เรานะบวก12ทันทีครับเป็นไอเทมซอมบี้นะไอเทมยื้อชีวิตบัตร VIP ครับมี3 เฟสตอนที่เรากดรีโลครับมีโอกาสได้เงินคืน10 โกครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้สามารถเล่นคอมโบได้นะต่อไปเป็นแหวนอาถรรพ์นะแหวนเคล็ดครับก็คือมันสามารถรีโลฟรีได้ตาละ2 ครั้งครับสำหรับเฟส 1และตาละ3 ครั้งสำหรับเฟส 2เฟส 3ตาละ4 ครั้งครับซึ่งเฟส 1ก็จะมีเสีย50 โกตอนที่หยิบมานะแต่ว่าเวลาผมหยิบมาก็จะเจอแบบสกิลมันจะดูดขึ้นมือเยอะหน่อยครับเหมือนเป็นแหวนเคล็ดอะเพื่อไม่ให้เราใช้คุ้มอะไรเงี้ยต่อไปไม้กวาดครับได้เงินทุกราวนะราวละ35ครับแล้วก็ตอนหยิบมาก็ได้ตังค่าค่าขวัญถุงก่อนเลย35เหมือนกันก็จะมี35 45 65ครับผมก็เล่นบ่อยเหมือนกันก็คือไอเทมเงินอะไม่ต้องคิดมากครับมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรคอมโบอะไรก็ได้เงินอะต่อไปเป็นเฟืองนะเฟืองเรนดอมครับก็คือการเรนดอมเราจะได้ถูกลงนะจากราคา100ก็จะเหลือราคาละ75นะไม่ใช่สิไม่ได้ถูกลงครับเรนดอมปกติแต่ได้เงินคืนอ่ามันจะต่างกันเพราะว่าถ้าถูกลงมันเรามี75 โกเราสามารถใช้ได้ไงแต่อันนี้มันต้องจ่าย100แล้วได้คืน25นะก็มี3 เฟสมั้งเฟส 2ก็จะได้คืน30เฟส 3ได้คืน35ครับแต่ว่าข้อเสียก็คือมันมีแม็กโกนะก็เนี่ยตามที่เห็นเลย750 900 1,050ซึ่งผมว่าไม่ค่อยตรงไทยกับผมเท่าไหร่ครับก็เลยล็อกไปต่อไปเป็นสมุดเขียวสายมุ่งครับก็คือถ้าเราซื้อสกิลซ้ำเราจะได้เงินคืน15 โกนะก็คือมุ่งไปบันเดียวเลยไปยาวๆครับก็จะมี15 โก20 โก30 โกนะถ้าจะเล่นก็ควรหาไอเทมมาคอมโบนะมันจะได้คุ้มๆนะเพราะว่าเราจะมุ่งมันมีไอเทมไว้คอมโบอยู่ครับส่วนการคอมโบไอเทมเดี๋ยวผมจะแยกไปอีกพาร์ทหนึ่งนะแยกเป็นอันนี้ขอเป็นแปรสกิลก่อนต่อไปเป็นโกบ็อกครับหยิบปุ๊บได้เงินปั๊บ300 400 500แล้วก็เป็นบัตรสโตนครับยอมเสียเลือดเพื่อได้เงินครับได้เยอะกว่าโกบ็อกแต่ว่ายอมเสียเลือดนะได้500 600 700ครับที่ผมยังเปิดไว้ก็เงินมันเยอะแหละก็บางอันก็ล็อกมั่วครับเปิดมั่วล็อกมั่วมันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นครับแล้วแต่ที่คนชอบนะต่อไปเป็นชั้นวางของนะก็เพิ่มสกิลอีก1 สกิลให้เราเลือกครับก็คือมองว่าเป็นการรีโหลดนะเป็นไอเทมสายรีโหลดเพราะว่าการที่เราได้เห็นสกิลเพิ่ม1 ชิ้นก็คือทำให้เราต้องรีโหลดน้อยลงอะไรเงี้ยประหยัดรีโหลดไปก็ไม่มีอะไรมี2 เฟสซื้อได้เห็นสกิลทีละ4นะแล้วก็เป็นไหลยอมแพ้ครับทุกครั้งที่แพ้เราจะได้เงิน70กับ120สายแพ้ต่อไปเป็นแหวนฟ้านะแหวนฟ้าคือถ้าเราเจอสกิลแรครับแบบโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนะปุ๊บเงินเด้งทันทีแต่ว่าข้อเสียคือตอนนี้มันแม็กแล้วครับ810 875 1,000ก็ถ้าใครอยากมาซิ่งเกมเร็วๆหน่อยก็แบบอยากได้เงินไวๆก็อันนี้ก็ไม่แย่นะต่อไปเป็นแหวนแดงนะแหวนส้มแหวนแดงอะไรก็ว่าไปก็คือทุกครั้งที่เรารีเฟซรีโลเราจะมีโอกาสเจอมิติกสกิลครับตอนที่มันเป็น3 ดาวก่อนนะ3 ดาวก่อนก็คือเพิ่มโอกาสเจอแล้วก็ซื้อฟรีราคา0 บาทเนี่ยมิติกสกิลอาร์ฟรีมีเฟส 2กับเฟส 3เพราะว่ามาเฟส 1ไม่ได้อยู่แล้วครับเฟส 1ไม่มีทางทำ3 ดาวได้อยู่แล้วหมายถึงถ้าเราหยิบแหวนเฟส 1นะ
ต่อไปเป็นหอกครับเราจะเพิ่มเบสิกดาเมจเพลเยอร์ดาเมจทันทีครับก็คือดาเมจที่จะทำให้คนฝั่งตรงข้ามเจ็บนะในตอนที่เราแพ้ชนะ แล้วก็ถ้าเราชนะคู่ต่อสู้ได้เราจะได้เงิน10โกต่อดาเมจที่เรามีครับก็สมมุติมี10ดาเมจก็ได้100โกอะไรเงี้ยเหมาะกับฮีโร่เหมาะกับไอตัว DY Warrior นะเพราะว่าตัวนั้นก็มีบวกดาเมจ1อยู่แล้วนะมี3เฟสครับบวก1ทั้งหมดเลยครับจะหยิบ3หอกก็ได้นะคอนเทนต์จัดเลยครับต่อไปเป็นพิกแอคนะก็คือเมื่อเราหยิบสกิลที่เรายังไม่เคยเรียนครับเราจะได้เงินคืนก็15 20อันที่3ได้เยอะหน่อยแต่ว่ามีแม็กซิมัมครับก็คือ1,200สำหรับสายซิงก็พอหยิบเฟส3มาซิงหาสกิลได้อยู่นะแล้วก็ต่อไปเป็นขวดม่วงครับทุกการรีเฟซของเราจะมีไม่ใช่ทุกการรีเฟซอีกพอเข้าตาก็มีโอกาสเหมือนกันมีโอกาสเจอสกิลแรมากขึ้นครับสั้นๆเลยสรุปสั้นๆว่ามีโอกาสเจอสกิลแรมากขึ้นแล้วเมื่อหยิบสกิลแรเราจะได้เงินคืน20 15แล้วก็20มี3เฟสนะ20 15 20ตัวเลขก็แปลกๆนิดหน่อยเฮเวนเบดครับก็ถ้าเราแพ้เราจะไม่เสียเลือดเป็นจำนวน5ครั้งนะก็ควรจะไปแพ้คนที่ดาเมจสูงๆแล้วจะได้คุ้มๆส่วนเฟส3เหลือ3ครั้งครับโดนเนิร์ฟจาก4มาต่อไปเป็นดิมเอเนจีสโตนครับหินฟ้าครับหินฟ้าก็คือจะได้เงิน15บวกกับเลเวลคูณ5ครับก็คือสตาร์ทมาเราเลเวล1ใช่ไหมเราก็จะได้เงินสูงสุดคือ20นะ3เฟสคือตัวเลขเดียวกันเลยครับก็ต้องไปเล่นกับพวกไอเทมเก็บเวลนะมันจะได้เงินคุ้มๆครับต่อไปเป็นเหรียญทองสายมุ่งเหมือนกันนะก็คือเราเลือก1บันเพื่อลดราคาของบันนั้นได้ครับก็ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ได้คุ้มเท่าสมุดเขียว2เล่มหรอกอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าเราจะเล่นบันนั้นแบบจ๋าๆอยู่แล้วเช่นแพนด้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเล่นฮิลอยู่แล้วถูกไหมก็เอามาหยิบฮิลให้ถูกลงได้ครับก็จะได้เงินคืนนะ15โกหรือว่าลดราคานะน่าจะสักอย่างก็น่าจะลดราคาหรือไม่ก็ได้เงินคืนครับต่อไปเป็นคาถาครับเมื่อเราหยิบสกิลครบ3ดาวอ่ะมันจะการันตีเจอมิติกทันทีครับเป็นคาถาเร่งหาสกิลทองนะสำหรับคนดวงไม่ดีครับต่อไปเป็น Magical Poker ครับก็เมื่อเราหยิบสกิลซ้ำ6สกิลในบันเดิมนะสมมติหยิบฮิล6ครั้งอ่ะมันก็จะมีโอกาสแรนดอมสกิลฮิลมาให้เราครับแต่ก็ถ้าดาวถึงก็มีโอกาสเจอพวกแรหรือว่าพวกสกิลทองนะ3เฟสก็มี6 5 4ครับคอมโบกับพวกสายมุ่งได้ครับเริ่มบอกไปคอมโบไประหว่างทางก็ได้เนี่ย ต่อไปเป็นแรนดอมแพ็คกล่องแรนดอมครับแรนดอมสกิลแรนดอมมาเลยอะไรก็ช่างครับเฟส1เฟส2เฟส3ไอพวกเฟส2เฟส3เราสามารถไปกดตอน1ดาวได้มันก็จะมีโอกาสโดนสกิลแรนะต่อไปเสื้อเกาะครับกันดาเมจเมื่อเราโดนดาเมจมากกว่า4เราจะโดนน้อยลง2สมมุติเขาตีเรามา5ใช่ไหมเราก็จะโดนแค่3ประมาณนี้ครับเฟส2กับเฟส1เหมือนกันเป๊ะแล้วก็เฟส3คือลดทันที2เลยไม่ต้องมีเงื่อนไขสมมติเขาตีเราแค่2เราก็จะโดน0ประมาณนี้แต่ว่าพอเฟส3เนี่ยมันดาเมจมันเยอะอยู่แล้วครับสมมติเขาจะตีเรา6เราก็เข้าแค่4ประมาณนี้เป็นยื้อชีวิตนะต่อไปเป็นดาบแห่งชัยชนะครับตรงข้ามกับไหลก็คือเมื่อเราชนะเราจะได้เงินตามนี้60 70 80ต่อไปเป็นกล่องพยาบาลครับมีเฟส2กับเฟส3เฟส2เมื่อเราเลือดต่ำกว่า10เราจะฮิล2นะสูงก็คือเราก็เลยจะเลือดเราจะเด้งกลับมาได้สูงสุดที่11นะก็คือพอเลือดเราเหลือ9เงี้ยเราก็ฮิล2ขึ้นเป็น11ส่วนเฟส3ก็เมื่อต่ำกว่า8ครับจะฮิล3นะอันนี้ก็พอเลือดเหลือ7ฮิล3ก็เป็น10อันนี้คือสูงสุดในกรณีที่เราหยิบมาใช้ต่อไปเป็นสมุดเขียวครับเมื่อเราหยิบสกิลแรเราจะได้2 EXP เพิ่มเติมทุกทีเวลาเราหยิบสกิลคอมมอนเราจะได้บวก1ถูกไหมสกิลแรจะได้บวก2สกิลมิติกจะได้บวก3ครับบวก EXP แต่อันเนี้ยพอเราหยิบสกิลแรมันจะได้บวก2เป็น4มี3เฟสเลยครับต่อไปเป็น
แต่รีโลครับก็คือมีจำนวนให้มาเลยครับว่ารีโลฟรีเท่าไหร่25ครั้ง30ครั้ง35ครั้งถ้าตีเป็นเงินก็ตกรีโลละ20ก็ประหยัดเงินไปได้500 600 700แบบนี้ครับคำนวณคร่าวๆนะต่อไปเป็นซิลพ็อกเก็ตวอตครับก็เราจะสามารถแบนบันนั้นได้เลยครับมันเป็นไอเทมผมตีเป็นไอเทมรีเฟซนะก็คือเป็นไอเทมสายรีโหลก็คือทำให้เราเจอสกิลง่ายขึ้นนะไม่เพิ่มแต่ก็เพิ่มเงินด้วยครับ100เฟส2ก็150เฟส3ก็300ครับสมมุติเราจะไม่เล่นสายพิษอะไรเงี้ยเราไม่เล่นพิษเรากะไม่ซื้อเลยก็เอาออกไปเลยครับจะได้เจอสกิลที่เราต้องการเล่นมากขึ้นต่อไปเป็นหมวกดำครับคือจะได้เงินตามจำนวนที่คนในเกมครับเก็บดอกนะเก็บดอกกันก็จะมี 20% 30% แนะนำครับถ้าจะเล่นหมวกดำให้เล่นกับเพื่อนที่เขาเล่นกันเป็นเก็บดอกเพราะเดี๋ยวนี้เราไปกดโซโล่บางคนเขาใส่สุดไงเขาไม่เก็บดอกหมวกดำแล้วก็ข้อได้เปรียบคือถ้าตานั้นมีคนเล่นหลอดสติ๊กกี้เยอะไอตัวหลอดที่มันเก็บดอกได้ต้องเก็บเงินตาละพันตานั้นอิบหมวกดำคุ้มนะครับเพราะว่าเขาเก็บดอก100คือเราได้เหมือนกันนะไม่ใช่แค่50อย่างเดียวครับยิงสติ๊กกี้เยอะๆนี่เราใช้หมวกดำนี่คุ้มเลยแต่เขาต้องเก็บด้วยนะดอกถ้าเขาไม่เก็บเราก็ไม่คุ้มอยู่ดีครับซึ่งผมล็อกไปเพราะว่าผมเล่นแต่ช่วงนี้ผมเล่นแต่โซโล่ไงก็จะเจอแบบคนไม่เก็บดอกเยอะครับไอเทมต่อไปคือโกลเด้นเป็นจริงถ้าเล่นสายซาตานควรเปิดไว้แต่ผมไม่ได้เล่นซาตานไงเพราะว่าทำคลิปก็ขี้เกียจหยิบด้วยครับซาตานก็เป็นถ้วยทองถ้วยทองลืมนึกไม่ออกก็คือวิธีใช้ครับก็ต้องเป็นไอเทมแนวสายชนะติดต่อกันนะก็คือมันจะได้เงินดับเบิลไปเรื่อยๆครับถ้วยแรกเฟสแรกก็35เฟส2 40มีแค่2เฟสผมขอดูตรงเฟส2แล้วกันก็คือเปิดมาตาแรกมันจะได้เงิน40เราต้องกดใช้นะถ้าเราไม่ใช้ก็คือเราจะไปลุ้นถ้าเราชนะเราจะได้คูณ2ไปเรื่อยๆสูงสุดที่640ก็คือตอนที่เรามีเงิน320ในเนี้ยแล้วเราชนะมันจะให้เงินเรา640ทันทีครับไม่ต้องกดเองแต่ว่าถ้าเราจริงๆมันก็ไม่แย่นะดูจากเงินก็ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะไม่ชนะใครเลยเราก็กดทุกตาก็ได้ครับก็ได้ตาละ40ก็ไม่แย่ครับต่อไปเป็นเทเชอร์คอมพาร์ตนะก็มันเป็นไอเทมสำหรับสายดวงนะก็คือมันจะแรนดอมบานมาให้เราแล้วให้เราหาซื้อสกิลของบานนั้นจนเจอครับจนเจอที่มันแอบซุกซ่อนไว้เราก็จะไม่รู้ว่าสกิลไหนนะต้องซื้อให้ครบทุกสกิลแหละจนกว่าจะเจอแล้วมันจะให้แรนดอมของ5สกิลนั้นของบานนั้นมาให้เราครับก็เฟส1 5เฟส2 7เฟส3 9นะถือว่าเยอะยิ่งถ้าแรนดอมให้ตอน1ดาวขึ้นไปก็มีโอกาสออกสกิลแรครับแต่ผมไม่ชอบไงเพราะว่ามันสุ่มบันมาให้ไงเผื่อแบบมาโดนบันที่ผมไม่เล่นอะไรเงี้ยไอเทมคุมแดงครับก็คือเมื่อเราแพ้แล้วตาต่อไปเราชนะเราจะได้เลือดคืนเป็นไอเทมเหมาะสำหรับแพ้ชนะสลับกันนะถ้าสำหรับใครที่คำนวณดาเมจดีคำนวณว่าเราตาต่อไปเราเจอใครแม่นๆอะไรเงี้ยใช้ได้ค่อนข้างคุ้มครับจะได้ดูว่าตาเนี้ยเราเจอดาเมจ2เราแพ้แล้วตาต่อไปเราไปเจอคนดาเมจ6แล้วเราชนะเราก็ได้ฮิวกำไรมา2อะไรเงี้ยเฟส1 4เฟส2ก็4เฟส3 6ถ้าหยิบมา2ชิ้นก็บวก8เลยนะอันนี้เหมือนดาบครับกล่องแห่งชัยชนะครับได้เงินตามดาเมจคู่ต่อสู้นะก็คือเราต้องชนะก่อนแล้วคู่ต่อสู้มีแอตแทกเท่าไหร่เราจะเอามาคูณ20ครับสมมติมีแอตแทก5เราก็จะคูณ20ได้100ยิ่งถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นสายหอกด้วยนะเข้าทางเลยใครชนะรวยครับต่อไปเป็นบอลโล่คอนแทคครับกู้ตังค์มาถึงเรากดปุ๊บเราได้เงิน 1,000 เลยทันทีแต่ว่าใน3ตาถัดไปเราจะได้เงินน้อยลงครับ250โกก็คือไปจ่ายดอกก็เป็นไอเทมเงินนะเป็นไอเทมเงินที่กู้มาชั่วคราวถ้าคำนวณแล้วก็คือเป็น
เป็นไอเทมที่ได้เงินอะเพียวๆคือ250เพราะว่าได้ 1,000 แล้วต้องส่งคืน750ก็คือเป็นไอเทมที่ได้เงิน250เอาไว้สมมติเรารู้แล้วว่าตาต่อไปเราอาจจะต้องเจอซาตานอะไรเงี้ยเราอยากตบซาตานเราก็หยิบมาเฟส2ก็1,200จ่ายคืน300 3 รอบก็900ก็เป็นกำไร300อันนี้กำไร350ดูจากที่จ่ายคืนเอาก็ได้ครับต่อไปเป็น VIP เปื้อนเลือดครับก็คือเมื่อเลือดเราลดเราจะได้รีโลฟรีเก็บเอาไว้ครับไม่มีจำกัดนะยิ่งเลือดเราลดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รีโลฟรีเยอะเท่านั้นครับเหมาะกับสายซอมบี้นะมาคอมโบพวกไอเทมซอมบี้ครับเพราะว่าไอเทมซอมบี้สามารถรีเลือดกลับขึ้นมาได้ครับเฟส1 ต่อ 1เฟส2ก็2 ต่อ 3ครับเสีย2ได้รีโลฟรี3ประมาณนั้นต่อไปเป็นสมุดเพิ่ม EXP ครับโดนเนิร์ฟมาด้วยนะตอนแรกเฟส1น่าจะได้ประมาณ10 EXP นะตอนนี้เนิร์ฟเหลือ8ครับเฟส2เป็น6แต่กดได้2ครั้งครับเป็นกดใช้นะสามารถเลือกบันได้ครับว่าเราอยากจะได้บันไหนก็รวมเป็น12นะเฟส3เป็น8 2ครั้งครับรวมเป็น16คือส่วนใหญ่อะเขาหยิบมาเฟสแรกเพื่อต้องการขึ้น1 ดาวเพื่อหาสกิลแรก่อนครับบางบันสกิลแรได้สกิลแรก่อนก็เก่งก่อนอะไรเงี้ยส่วนเฟส3ก็คือหยิบมาเพื่อดันขึ้นไปเป็น40/40นะจะได้หาสกิลทองครับต่อไปเป็นสร้อยเก็บศพนะก็คือเมื่อมีคนแตกอ่ะคนอิลิมิเนตออกจากเกมไปครับคนที่ตายไปแล้วอ่ะเราจะได้เงินเพิ่มแต่ถ้ายังไม่มีเราจะได้25แต่ถ้ามีคนตายเราจะได้20ต่อคนครับก็รวมเป็น45สูงสุดก็คือ6คนเพราะว่าจะต้องเหลือ1 ต่อ 1นะ6คน62ก็145ครับสูงสุดต่อตาต่อราวเฟส1เฟส2เลขเดียวกันครับใครฟังไม่ทันก็ย้อนไปฟังใหม่นะ ต่อไปเป็นเชือกกับผมมองเป็นเชือกนะก็คือจ่ายเงินเพื่อเติมเลือดครับกดได้5ครั้งจ่าย50ได้3เลือดกดได้5ครั้งก็รวมแล้วเป็น15เลือดนะเป็นไอเทมสายซอมบี้ครับเผื่อว่าเราใกล้จะแตกแล้วอ่ะก็อยากอยู่ต่อซะหน่อยอะไรเงี้ยก็หยิบมาครับแก้ขัดได้อยู่โซอิลิกเซอร์ครับก็เหมือนสร้อยเลยครับเป็นขวดยาคนตายก็คือเมื่อมีคนตายเราจะได้บวก3เลือดก็เหมือนเดิมครับสูงสุด6คน6 38นะต่อไปเป็นดอกทองนะดอกทองก็คือเป็นดอกที่เราต้องเก็บดอกครับเฟสแรกคือเราต้องเก็บดอกให้ได้400เราถึงจะได้เงิน40โกนะเฟสที่2เราต้องเก็บให้ได้700ครับต่อรอบที่เราจบเทิร์นเราจะได้70โกแล้วเฟสที่3เราต้องเก็บ600เราถึงจะได้90โกนะส่วนใหญ่ถ้าจะเล่นแนะนำให้เล่นเฟส1กับเฟส3ครับเฟส2ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันเก็บดอกสูงไปหน่อยนะต่อไปเป็นหินนกครับเมื่อเลือดเราต่ำกว่า12เราจะได้เงิน120โกทุกเทิร์นนะสำหรับเฟส2แล้วเฟส3เมื่อต่ำกว่า12เราจะได้เงิน150โกทุกเทิร์นครับก็สำหรับคนที่สายเลือดน้อยนะซึ่งถูกปรับมาแล้วครับไอเทมซอมบี้ที่ทำให้แม็กเฮดพีเหลือ1จะไม่สามารถใช้กับไอเทมนี้ได้แล้วนะเมื่อก่อนใช้ได้ครับซาตานอย่างรวยต่อไปเป็นดาบดำครับอันนี้คือเมื่อเราไม่เก็บดอกเราจะบวก3 Player Damage ครับแล้วก็พอเราหยิบมาเราจะได้เงินเลย200ครับเป็นเงินปลอบใจนะเพราะเราจะไม่เก็บดอกไอเทมเฟส2ก็ได้บวก300ครับเอาไว้ไปคอมโบกับหอกนะจะทำให้ดาเมจเยอะขึ้นแล้วก็ได้เงินเยอะแล้วก็มาเล่นเกมเร็วครับทำให้คู่ต่อสู้แตกไวๆต่อไปเป็นตาช่างครับเราสามารถกดใช้เพื่อซื้อสกิลล่าสุดที่เราเพิ่งซื้อมาได้ทันทีมองเป็นไอเทมสายรีโลนะก็คือทำให้เราไม่ต้องรีโลหาไอเทมอดีซ้ำได้ก็เฟสแรกกดใช้ได้6ครั้งเฟส2 6ครั้งเฟส3 7ครั้งครับก็คือต้องเสียเงินนะยังต้องเสียเงินอยู่แค่เราไม่ต้องรีโลหาไอเทมที่เราต้องการสกิลที่เราต้องการครับพอเราสามารถกดได้ทันทีเลย1ครั้งแล้วเราก็ไปหาใหม่ต่อไปเป็น Energy Collector ครับก็ทุกราวจะสุ่ม
เพิ่ม EXP ให้บันที่เราเรียนเอาไว้แล้วครับฉะนั้นเราจะต้องถ้าเราจะเล่นอันนี้เราต้องล็อกบันก็คือเราจะเล่นแค่ไม่กี่สายอะไรเงี้ยอาจจะเล่นสายเดียว2 สาย3 สายอะไรก็ว่าไปห้ามเปิดสายอื่นครับก็ถ้าเคยเห็นในคลิปเก่าๆก็จะเป็นพวกเซต 3P นะพิษน้ำแข็งวูนอ่ะเราก็เปิดแค่3นี้เราจะไม่เปิดสกิลสายอื่นเลยเพื่อให้ EXP มันเด้งเข้าแค่3อันเพื่อดัน EXP ไปให้เป็น40ให้ไวๆครับเฟส2ก็แรนดอม3เฟส3ก็แรนดอม4ครับเฟสแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อไปเป็นน่องไก่นะเราจะเรียกกันน่องไก่ก็เมื่อเราเลเวลอัพเราจะได้ฮิลครับต่อ1เลเวลอันนี้จะได้บวก1แต่พอหยิบของเฟสแรกอ่ะเราจะเลื่อนลดไปเลย2ทันทีก็เมื่อเวลอัพจะได้บวก1นะเฟส2ก็บวก1ทันทีไม่เสียเลือดเมื่อเลเวลอัพเฟส3แรนดอมสุ่มครับสุ่มระหว่าง1กับ2เลือดนะเมื่อก่อนเป็น2นี่คือยังเก่งเลยครับเดี๋ยวนี้ต้องสุ่มนะดวงไม่ดีก็ลง1รัวๆต่อไปเป็นฝาครับถ้าเราซื้อสกิลซ้ำกับที่เราซื้อก่อนหน้าครับก็คือสมมติเราซื้อเบสิกฮิลใช่ไหมเราก็ต้องรีหาเบสิกฮิลมากดอีกทีห้ามไปกดสกิลอื่นนะแล้วมันจะเบิ้ลสกิลนั้นให้อีกครั้งหนึ่งทันทีครับเฟส1ก็แม็ก9ครั้งเฟส2 10ครั้งเฟส3 13ครั้งนะครับสามารถคอมโบกับตาช่างได้ครับเพื่อพอแบบว่าเราเจอสกิลนี้ปุ๊บแล้วเรามีฝาด้วยมีฝาตาช่างเรากดสกิลนั้นอีกทีปุ๊บเราก็จะได้ทันทีเลยครับจะได้ผลของฝาทันทีก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากเอาคุ้มสุดก็ต้องเป็นเฟส1ตาช่างเฟส2ตาช่างแล้วเฟส3เป็นฝานะมันจะได้กดได้12ครั้งต่อไปเป็นสร้อยแดงครับสร้อยเลือดก็คือเราจะเสียเลือด2ทุกเทิร์นแต่แลกมากับเงินที่ได้คือ120โกครับเป็นไอเทมเพื่อเร่งเลือดให้เราต่ำเพื่อมาเล่นกับไอตัวนี้ได้ด้วยนะเป็นแบบซาตานจ๋าๆอะไรเงี้ยก็เฟส1มีแค่เฟสเดียวก็หยิบเฟส1ที่สร้อยเลือดก่อนเฟส2ที่ตัวนี้แล้วเฟส3เป็นไอเทมซอมบี้อะไรเงี้ยต่อไปเป็น Insolence Policy ครับเมื่อเราเลเวลอัพเราจะได้เงินต่อเลเวลนะ50โกมี50แล้วก็65ครับเอาอันนี้เป็นสมุดกิมมัวครับเดอะกิมมัวก็คือทุกรอบครับจะมีโอกาส 30%จะได้สกิลที่เราเลือกบันเอาไว้สมมติเราเลือกฮิวไว้ใช่ไหมมันก็จะมีโอกาส 30% ที่จะได้สกิลฮิวมาครับเฟส1เป็น30เฟส2เป็น40เฟส3เป็น60ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ชัวร์นะว่าเขาปรับหรือยังครับเมื่อก่อนมันไม่ใช่แรนดอม30ครับแต่เป็นบวก30มาเรื่อยๆครับพอครบ100ก็คือมันจะได้ทันทีสมมติเนี่ยอันนี้30ใช่ไหมตาแรกเราไม่ได้อยู่แล้ว30ตา2เป็น60ตา3เป็น90แล้วก็พอตาที่4มันเกิน100แล้วแสดงว่าเราจะได้สกิลทันที1สกิลประมาณนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ยังเป็นแรนดอมหรือว่าเป็นบวกสแต็กมาเรื่อยๆนะก็เดี๋ยวสำหรับพาร์ทนี้ขอประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วครับจบที่กิมมัวโกโนกิมมัวเจอร์นอลครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับผมอาจจะมาอ่านช้าครับแต่ผมตอบทุกเม้นต์นะเพราะว่าเม้นต์ยังไม่เยอะตอบไหวอยู่ครับไว้เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ